คุณผู้ชมครับคือเมื่อช่วงบ่ายวันที่1เมษายนนะครับก็ได้มีการรายงานว่านายไมตรีสรรพสินโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสงขลาเนี่ยก็ได้นำเจ้าหน้าที่โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสงขลานะครับเข้าตรวจสอบโครงการก่อสร้างอาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลสงขลาที่ตำบลพะวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาหลังเพจดังนะครับโพสต์ข้อมูลพร้อมรูปภาพว่าบริษัทไชน่าเรเวลนัมเบอร์10ประเทศไทยจำกัดซึ่งเป็นบริษัทที่รับเหมาก่อสร้างอาคารสำนักงานสตงที่ถล่มหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวก็ได้รับเหมาให้ก่อสร้างอาคารผู้ป่วยนอกแห่งนี้ด้วยครับโดยเจ้าหน้าที่โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสงขลานะครับ